ถ่ายคลิปนะครับถ่ายคลิปถังตะเกียงเนี่ยนะครับนี่อัดแล้วเนี่ยนี่นะครับรอยเชื่อมในถังนะครับแก้ที่หลังนะครับนะครับนี่น้ำมันยังพุ่งอยู่เลยนะครับนี่ครับผ่านครับนิ่งสนิทไม่รั่วเลยนะครับแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับนี่ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ